แฟนคลับจำได้นะครับผมอยู่อเมริกานะฮะในช่วงหลังปีใหม่นิดหน่อยแล้วก็มีการพูดถึงบทประพันธ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วผมก็คิดว่าเรื่องหยดฝนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าคนจีนเขาชอบด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าประกอบกับยูนะฮะเจ้าของทีวีทันเดอร์นะฮะคุณพ่อนะฮะคือคุณสมพงศ์ก็ติดต่อมาหาผมขณะที่ผมอยู่อเมริกาแล้วผมก็เพิ่งคิดได้ว่าผมพยายามจะติดต่อกลับไปทางทีวีทันเดอร์เพราะเพิ่งจะรู้ว่าบทประพันธ์นี้อยู่กับเขาแล้วเหมือนมีเซนส์ซึ่งกันและกันน่ะแต่คุณพ่อแบบโทรไปหาผู้ช่วยผมแล้วก็อยากคุยกับผมเรื่องอื่นนะเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ในที่สุดเนี่ยผมก็แบบอยากคุยเรื่องนี้มากกว่าก็เลยกลายเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นว่าเรามั่นใจว่าเราจะได้บทประพันธ์นี้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสืบสวนสอบสวนหลายคนอาจจะเบื่อนะฮะซีรีส์สไตล์แบบบอยเลิฟเกิร์ลเลิฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของแบบโรแมนติกมากๆแต่อันเนี้ยจะเป็นลักษณะสืบสวนสอบสวนนะฮะตัวนำสองตัวเนี่ยก็คือเป็นตำรวจนะครับและเป็นหมอซึ่งอยู่ในห้องชันสูตรศพนะฮะในทุกคดีที่มันค่อนข้างจะลำบากและเป็นเงื่อนงำในการฆาตกรรมนะฮะมันจึงกลายเป็นที่มาของแบบความมีมิตินะฮะของความสนุกไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะจิ้นกันหรือเดี๋ยวจะรักกันมันไม่ใช่เลยความรักในท่ามกลางหน้าที่ที่มีแต่อารมณ์และความเผชิญหน้าแหมพูดแค่นี้ก็โหและความรัก อะไรอ่ะพวกจิตอ่อนทั้งหลายแหละ ถ้าเขาจะรักกันผิดไหมตายแล้วบอกแล้วว่าเรือยุคใหม่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะฮะใช้พลังแสงอาทิตย์แล้วก็ไฟฟ้า ก็จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับเพราะว่าบทประพันธ์เข้มข้นแล้วก็ข้ามมิติแห่งความรักก็คือเป็นสืบสวนแล้วก็น้องทั้งสองคนต้องทำงานหนักอย่างเช่นชาร์ลอตต์ออสตินเนี่ยจะต้องเวิร์กช็อปใช่ไหมฮะเวิร์กช็อปที่โรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลที่ไหนที่ผ่าศพแล้วน้องต้องสามารถที่จะดูศพได้พลิกศพได้ถ้าไม่สมจริงสมจังเราไม่ทำนะฮะเราไม่ทำเด็ดขาดแล้วจะต้องแบบจับได้จับศพทุกอย่างซึ่งเวิร์กช็อปก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต้องอินจริงๆถึงจะทำได้ส่วนอิงฟ้าก็จะต้องฝึกความเป็นตำรวจหนักมากนะฮะคาดหวังว่าจะต้องยิงปืนแม่นนะครับแล้วก็อิงฟ้าหล่อไหมแต่ว่าต่อไปอิงฟ้าจะพกปืนเป็นอาวุธนะข้างกายก็จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับพี่วัดครับพูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะทราบในเรื่องของวันเวลาในการเริ่มถ่ายทำรวมถึงการออนแอร์และช่องทางด้วยครับครับก็นะครับกลับจากสหรัฐอเมริกากันมีคอนเสิร์ตยาวๆนะฮะที่นิวยอร์กไมอามีวอชิงตันดีซีแล้วก็ลอสแอนเจลิสกลับมาประมาณวันที่27พฤษภาคมเราจะไปตั้งแต่ประมาณวันที่10พฤษภาผมก็ไปด้วยนะครับแล้วก็จะเริ่มถ่ายทำจริงๆในQ3 เริ่มต้นเลยก็ประมาณมิถุนายนตอนนี้เราบล็อกคิวทั้งหมดนะฮะซึ่งเราไม่ปล่อยคิวให้ใครเลยเพราะตอนนี้คิวเราเต็มร้อยนะครับก็จะเริ่มนะครับผลิตจริงๆโปรดักชันจริงๆนะเดือนมิถุนายนนะแต่ก่อนหน้านั้นเวิร์กช็อปจนเสร็จก่อนที่จะไปอเมริกานะครับแล้วก็ read to ทุกอย่างนะครับรวมถึงการฝึกในบทที่เป็นจริงสำหรับงบประมาณในการลงทุนของ MGI สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่ครับโดยเบื้องต้นนะฮะต้องให้ค่าตัวอิงฟ้ากับชาร์ลอตเขาสูงขึ้นนิดหนึ่งนะฮะดีไหมฮะ นะฮะเรามีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะฮะก็ไม่ได้ว่าเยอะจนเกินไปนะฮะเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่คาดการต้องคาดการใช่ไหมฮะอาจารย์เดี๋ยวตลาดเขาว่าเราอีกนะฮะคาดการว่านะฮะไม่ต่ำกว่ารวมทุกอย่างก็ไม่น่าจะต่ำกว่า30-40 ล้านประมาณนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะจนเกินไปนะฮะเพราะว่าส่วนมากแล้วคอสก็ไปอยู่ที่ค่าโปรดักชันนะครับแล้วก็คอสค่าใช้จ่ายค่าตัวรวมถึงเอ็กซ์ตร้าพิเศษด้วยครับครับผมพี่วัดครับแล้วเราลงทุนมูลค่า 30-40 ล้านแบบนี้แล้วในเรื่องของรีเทิร์นกลับมานะครับเราจะได้รับรายได้จากทางไหนบ้างครับก็วิธีการคำนวณหารายได้นะครับสำหรับ MGI วางแผนเอาไว้นะฮะเราวางแผนไว้อย่างแรกคือขายสปอนเซอร์นะฮะนาทีนี้ต้องยอมรับครับว่าสปอนเซอร์ของเราหนามากอุ่นหนาฝาข้างมากเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพอเราแถลงข่าวเสร็จสปอนเซอร์คนไหนอยากจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวเป็นโอกาสทองนะฮะพูดเลยเพราะในนี้มีสปอนเซอร์เยอะมากสปอนเซอร์อย่างแรกนะครับโอเคอย่างที่สองเลยเนี่ยแน่นอนครับเราจะมีแพลตฟอร์มนะฮะที่แตกต่างกันนะครับในครั้งนี้มีทั้งดูฟรีแล้วก็อันคัดดูในช่องที่เป็นเฉพาะสมาชิกที่ต้องเสียเงินนะครับแน่นอนนะครับโวยวายอะไรอีกล่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นใครไม่อยากเสียเงินก็ได้ก็ไปดูฟรีนะฮะใครอยากเสียเงินก็ดูอันคัดนะฮะก็คือไม่เซ็นเซอร์ทุกอย่างจูบเป็นจูบนะฮะ เพราะว่าจูบนี่เราจะเอาไว้อันคัดอย่างเดียวเลยนะฮะ นะล้อเล่นหยอกนะฮะแล้วก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือตามติดกองถ่ายนะฮะก็คือเราจะมีกลุ่มปิดตามติดกองถ่าย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติใครเข้ามาในกลุ่มปิดเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการหาน้องๆใน77คนปีนี้ล่ะจะเป็นพิธีกรภาคสนามสำหรับการนำกลุ่มปิดนะฮะตามกองถ่ายตลอดแต่ว่าเราจะให้ดูได้บางอย่างแค่เป็นน้ำจิ้มเห็นว่ามาถึงแล้วนั่งแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เราก็จะมีรายได้จากตรงนี้นะครับรวมถึง merchandise นะครับก็คือสิ่งของต่างๆที่เราจะนำออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็เราก็ยังมีเรื่องของธุรกิจกับต่างประเทศแน่นอนครับเรื่องนี้เราไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแปลเป็นภาษาต่างประเทศด้วยแล้วก็นำไปนะฮะนำไปใช้ในแพลตฟอร์มของต่างประเทศแต่จะฉายที่ไหนฉายแน่ๆนะฮะ แต่จะฉายที่ไหนมีแน่ๆแต่ขออนุญาตนะครับถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วเดี๋ยวจะแถลงการร่วมกับช่องทางในการฉายอย่างเป็นทางการนะครับรอให้ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์เพราะว่านะครับเทียละสเต็ปละกันนะครับแต่ว่าการบอดแคสต์ก็จะมี 2 ช่องทางคู่ขนานกันไปครับ แน่นอนครับว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่หลาย ๆ ท่านรอคอยที่จะไปพบกับนักแสดงนำของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับอิงฟ้าวราหะและชาร์ลอตออสตินสวัสดีครับอิงฟ้าสวัสดีครับชาร์ลอตเชิญเลยครับโอ้โหอิงฟ้าชาร์ลอตเมื่อกี้คุณนวัดได้เล่าถึงดีเทลเรื่องย่อสั้น ๆ แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้มารู้ข้อมูลอ่านเรื่องย่อคร่าว ๆ แล้วท้าทายกับเราแค่ไหนจริงๆต้องบอกว่าท้าทายมากๆเพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราก็ยังไม่เคยได้ทำก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีการถ่ายภาพยนตร์หรือละครมาแล้ว แต่ว่าในพาร์ทของการเป็นตำรวจมันก็ยากมากๆโดยเฉพาะเราเป็น เหลือบๆค่ะไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเหลือบไปทางยามหรือเปล่า เพราะว่าโดยเฉพาะการเป็นผู้หญิงด้วยมันต้องมีความแบบสตรองมากขึ้นเข้าไปอีกแล้วก็ในเนื้อเรื่องที่เราพอทราบมาอะไรเงี้ยมันมีความเข้มข้นมากกว่าซีนอารมณ์ความรักมันมีความเข้มข้นในเรื่องของฆาตกรรมด้วยต่างๆซึ่งก็น่าสนใจมากๆค่ะครับผมแล้วทางชาลอตล่ะครับหลังจากอ่านบทดูข้อมูลคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับตัวละครเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหไม่รู้จะรู้สึกยังไงก่อนอันดับแรกเพราะว่าเราต้องเป็นคุณหมอที่ว่าอยู่แผนกนิติเวชก็คือชันสูตรศพนะคะแล้วก็ตัวส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องนี้แต่พอรู้ทราบว่าจะเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็คือไปหาหนังหรือซีรีส์ที่แบบว่าค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันดูว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ยเขาชันสูตรศพเป็นยังไงบ้างคือทำยังไงมีวิธีการยังไงแต่ว่าอันนี้คือแค่เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวจะมีการไปเวิร์กช็อปอีกด้วยค่ะก็รอลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะแล้วเราเตรียมตัวเตรียมใจแค่ไหนในการที่เราจะไปดูว่าการผ่าศพจริง ๆ เป็นอย่างไรเพื่อให้สมจริงกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆอยากไปมากเลยค่ะจริงเหรอตั้งแต่ดู ตั้งแต่ดูซีรีส์ของทางเกาหลีอะค่ะก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับตัวเองด้วยเหมือนกันว่าตัวเองจะออกมาเป็นหมอชันสูตรศพได้ไหมอาจจะต้องพกยาแพนิคเข้าไปในกองหรือเปล่าแล้วก็กลัวเหมือนกันแล้วศพนี่คือที่จะผ่าคือไม่รู้ว่าเป็นศพจริงๆในเรื่องหรือว่าเป็นคนหรืออะไรยังไงสแตนด์อินอะไรเงี้ยถ้าใครสนใจก็สามารถมาเป็นให้ได้สนใจคือให้มาเป็นศพได้เป็นนักแสดงในเรื่องนักแสดงใช่ครับผมโอ้โหอันนี้เป็นนะครับคุณหมอนิติเวชมาผ่าศพมาทางด้านตำรวจของเรากันบ้างคุณตำรวจครับเป็นยังไงบ้างครับต้องมีคาแรคเตอร์ในการแบบไปลองยิงปืนในการเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปแสดงจริงคือจริงๆก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสแบบว่าลองยิงปืนมาบ้างแล้วค่ะที่ไหนครับเขาบอกว่าหมวดตุลเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าสปอยชื่อไปแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะในเรื่องก็คือเป็นหมวดตุล
หมวดตูนนี่ต้องบอกเลยว่าปืนพกค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะพี่แชมป์เราอาจจะต้องมีการแบบไปเรียนเพิ่มเติมนิดนึงก็จะต้องมีการทำกันบ้านในการที่จะทำท่ายังไงให้มันดูรู้สึกว่าเราเป็นตำรวจแบบมืออาชีพจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นงานที่โหดอยู่ค่ะ ครับผมถ้าเกิดสมมติว่าย้อนไปเมื่อซีรีส์แรกโชมีเลิฟกระแสตอบรับดีมาก แล้วเราคาดหวังคิดว่ายังไงบ้างสำหรับกระแสซีรีส์เรื่องที่ 2 นี้ จริงๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจก่อน เพราะว่าเราก็พยายามฝึกฝนเต็มที่ในด้านของการ acting หรือว่าการแสดงต่างๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าอันนี้มันก็มีความท้าทายและความยากอยู่ แต่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็รอคอยดูว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ ก็คือ ถ้ามันถึงมือพวกเราแล้วเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ โอ้สุดยอดครับคุณตำรวจครับ ครับผมแล้วทางคุณหมอนะครับ อยากถูกจับนะครับคุณหมออยากถูกจับ อยากถูกจับไหมครับ ยังก่อนขอ เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามามีคนบอกว่าเล่นไพ่ แอบเล่นไพ่อยู่ข้างหลัง คำถามไงนะคะ ครับผมถามว่าหนูคิดว่าคาดหวังยังไง เกี่ยวกับเรื่องของกระแสของสำหรับซีรีส์ในเรื่องที่ 2 ของเรา คิดว่ากระแสไปในแนวทางที่ดีหลังจากที่ได้เห็นพวกเราสองคนแสดงค่ะ ซึ่งหลายคนจะกังวลว่าเอ้ยเราจะแสดงเข้าถึงบทบาทคุณหมอเชอรันไหมจะบอกว่ามีการโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนการแสดงส่วนตัวแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปเพิ่มหลาย ๆ อย่าง คือจะไม่ทำให้ทั้งแฟนคลับ แล้วก็แฟนนิยายผิดหวังแน่นอนค่ะก็เป็นซีรีส์แนวแซฟิกนะคะที่ไม่ใช่แค่เป็นหญิงรักหญิง แต่เป็นเลสเบี้ยนด้วยแล้วก็มีอีกเขาเรียกว่าอีกหลากหลายมากๆเลยนะคะที่อยู่ในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์หลากหลายมิตินะครับที่อาจจะแฝงไปด้วยทั้งความรักคดีต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคาดเดาว่าเราจะมีเป็นจุดไคลแม็กซ์เซอร์ไพรส์อย่างไรกันด้วยเพราะฉะนั้นรอติดตาม และแน่นอนนะครับว่าสำหรับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเรานะครับนั่นก็คือผู้กำกับนะครับและในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้กำกับของเรากันดีกว่า ในด้านของความยากง่ายกับการกำกับซีรีส์เรื่องนี้ และในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพันนเรศรุจิรนันท์ครับผู้กำกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับผู้กำกับของเราก็รอด้วยครับผมผู้กำกับครับเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ MGI ในการกำกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ โอ้ส่วนตัวคือตื่นเต้นมาก แล้วก็ทั้งคู่เลยค่ะทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากด้วย แล้วก็ตื่นเต้น คราวนี้พอลงเอยว่าเป็น2คนนี้เราก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ เพราะเราอยากเห็นมากๆว่าหมวดตูนในแบบของอิงฟ้าแล้วก็แบบหมอรันในแบบของชาร์ลอตเนี่ยเป็นยังไง ก็เลยแบบมันน่าจะสนุกค่ะ ครับผมแล้วทางผู้กำกับคิดว่าอะไรคือความยากง่ายของการกำกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาซีรีส์เรื่องแรกของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Girl Love เป็นเรื่องของความรักตะมุตะมิ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นคดีสืบสวนสอบสวนนะครับ แน่นอนว่าเรื่องคดีเนี่ยยากแน่นอน แล้วก็ในส่วนของน้องๆด้วย ครับ ที่ต้องเวิร์กช็อปหนัก คือเวิร์กช็อปเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ก็คือส่วนแรกเรื่องของอาชีพใช่ไหมฮะ อย่างเมื่อกี้ที่เรียนกันไปแล้ว ครับผม เรื่องของอาชีพ ก็ทั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพอย่างเดียวมันต้องทั้งกายภาพเนาะวิธีการพูดวิธีการเดินวิธีการทำตัวทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้สมจริงอย่างที่เรียนไปว่าถ้าไม่สมจริงแล้วคงไม่ทำฮะ ครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยในเรื่องในเรื่องแต่ความสัมพันธ์ก็คงไม่ต้องอะไรมากมาย ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ในเรื่องเนี่ย อะไรมากมายยังไงบ้างครับ ขยายความอีกนิดนึง หมายความว่าน้องสนิทกันอยู่แล้ว โอ้โห ครั นะ บ โอเคค่ะ ค่ะ จบเลย ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวหมายความว่าเราก็มีการเวิร์กช็อปด้านความสัมพันธ์ในเรื่องเพราะว่าต้องเป็นกองเชียร์เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันต้องเป็นหมอเนาะ ครับผม แล้วก็เป็นตำรวจแล้วตอนแรกเขาก็อาจจะมีแบบไม่ถูกกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าการพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรครับผมคุณนวัดครับ บ่าวเขาอยากถามว่าเวลาถ่ายทำจริง ๆ ที่ไม่ใช่เวิร์กช็อปประมาณสักกี่คิวฮะ ประมาณ 25 ค่ะ 25 ค่ะ นะฮะ25 ถึง 30 วัน 30 คิว ไม่รวมเวิร์กช็อปอีกเยอะมากนะครับ แค่อยากจะถามว่านะครับอะไรที่ถือได้ว่าเป็นจุดขายสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศรวมถึงนะครับเพราะว่าเราก็มีนะครับเป็นแฟนคลับที่เป็น worldwide ด้วยสำหรับในการติดตามและรอคอยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เอ่อความน่าสนใจก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วก็คือจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็น Girl Love เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะแล้วก็ดัดแปลงมาจากนิยายที่มีชื่อเสียงแล้วก็คราวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องรักอย่างเดียวด้วยมันมีทั้งเรื่องสืบสวนสอบสวนมีเรื่องของคดีต่างๆเราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะแฟนๆก็น่าจะติดตามอยู่แล้วในเรื่องนี้อะค่ะแล้วก็รวมถึงได้น้องๆทั้งสองคนมารับบทตรงนี้ด้วยก็น่าสนใจแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับอยากจะให้ออนแอร์เลยนะครับแล้วก็อยากจะดูกันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ฝนกินสนิมนั่นเองครับและแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและเป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับที่คุณนวัดได้บอกกับเราไปนะครับว่าสำหรับการผลิตซีรีส์เรื่องนี้นะครับในเรื่องที่ 2 ของ MGI ครับเราก็ได้นะครับรับเกียรตินะครับจากทางบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนที่มาผลิตในการทำซีรีส์เรื่องนี้และในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณณัฐกิจวรรณพิญโยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับอยากจะถามนะครับคุณณัฐกิจนะครับว่าอะไรคือความมั่นใจในการผลิตสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับกับหยดฝนกินสนิมให้กับ MGI ครับผมว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบทุกอย่างที่เกี่ยวพันอยู่ในเรื่องนะครับจริงๆการทำงานคอนเทนต์ออกมาสักอันหนึ่งที่ทำให้มีคุณภาพมันผ่านหลายส่วนมากนะครับส่วนสำคัญแน่นอนเป็นทีมงานนะครับเรามั่นใจทีวีทันเดอร์เองเราก็มั่นใจนะครับในทีมงานที่ทำซีรีส์ทุกๆเรื่องที่เรามีนะครับแล้วก็แน่นอนเป็นในส่วนของนักแสดงนะครับนักแสดงโดยเฉพาะนักแสดงนำทั้งสองท่านแล้วก็คงจะมีนักแสดงคนอื่นๆท่านอื่นๆนะครับที่จะอยู่ในเรื่องนะครับเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับบทละครนะครับก็เป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วน ซึ่งอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เองก็เป็นหนังสือที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดของเรื่องเองก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผมว่าทุกองค์ประกอบเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้องพบเจอให้ถูกต้องแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนให้เต็มที่ผมว่ามันจะออกมาดีแน่นอนแน่นอนครับผมทุกท่านรอติดตามกันได้เลยนะครับเราก็จะทำ10เอพิโซดนะฮะ10 EP นะครับ10 ตอนในทุกๆ ตอนเราจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะฮะแบบ Official กับ Unofficial คือ Uncut นะฮะจะได้ดูทั้ง 2 แบบไล่กันไปเรื่อยๆนะครับใน Q4 ทั้งหมดนะครับเราจะได้ชมเรื่องนี้กันนะครับเอาละครับและสำหรับในช่วงนี้ครับผมขอพาทุกท่านครับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงที่สำคัญนะครับและขอเรียนเชิญทุกท่านครับผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการ signing MOU ของเรานะครับในการสายนะครับสัญญาจ้างผลิตนะครับระหว่าง MGI และ TV Thunder นั่นเองครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับและสำหรับในช่วงนี้คุณนวัดยังขออยู่ต่อด้านบนเวทีพร้อมด้วยอิงฟ้าและชาร์ลอตนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีอีกหนึ่งแขกพิเศษนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจจากฮ่องกงที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เขาจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับคุณนวัดด้วยและขอเรียนเชิญด้านบนเวทีครับคุณไซมอนสุพริส come up to the stage Mr. Simon คุณไซมอนเป็นแฟนคลับของ MGI แบบก้นบึ้งเลยเพราะว่าเวลามาผมก็สงสัยว่าทำไมเขาต้องเอาเงินมาให้ผมทุกครั้งนะฮะเขาซื้อของมาให้นี่คือนับไม่ถ้วนแล้วอ่ะก็ซื้อตะแบรนด์เนมให้แล้วก็เมื่อสักครู่เนี้ยเขาก็ยึกยักเขาจะให้อะไรผมสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าของขวัญมาให้แต่ให้ไปซื้อเองเอาเงินมาให้200,000ผมก็บอกว่าแน่จริงมาให้บนเวทีเลยนะฮะเพราะครั้งที่แล้วก็ให้ผม200,000นะครับตอนที่มาคอนเสิร์ตน้องสแน็คนะฮะก็ดูไว้นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับก็นะฮะเรายังต้องการนะฮะเงินอยู่นะฮะโดยเฉพาะเงินที่ไม่ต้องทำงานเยอะก็ดีฮะว้าว